สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน twitch.tv นะครับบนคอมนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนเจ้าสีชื่อของเรานะครับเมื่อเราพิมพ์แชทตรงนี้นะครับผม แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยนะครับว่าเขามีสีเขียวสีส้มสีน้ำเงินสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่twitch.tv แล้วล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมจากนั้นก็เข้าไปที่ทวิตของคนที่เราต้องการจะดูได้เลยแล้วก็ในส่วนของช่องแชททางขวามือตรงนี้นะครับตรงที่เราพิมพ์ส่งข้อความตรงนี้ที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะให้เพื่อนๆสังเกตมันจะมีรูปดวงดาวทางด้านหน้านะครับหรือว่ารูปกรอบสี่เหลี่ยมทางด้านหน้าตรงนี้ให้เรากดลงไปได้เลยแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของสีชื่อที่ใช้ทั่วไปตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้ okay. เราสามารถกดเลือกสีตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็ลองสังเกตตรงนี้ครับเขาจะมีตัวอย่างอยู่ทางด้านตรงนี้นะครับกดไปแล้วก็ดูไปนะครับเมื่อเลือกได้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับผมกดปิดตรงนี้ไปได้เลยและเพียงเท่านี้นะครับชื่อของเราก็จะถูกเปลี่ยนสีไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเมื่อเราลองพิมพ์ดูนะครับชึบชึบแบบนี้เห็นไหมครับว่าชื่อของเราจะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ